เรามาใกล้ภูเขาแล้วสบายตาจริงๆเลยพูดไม่เหนื่อยเหรอคะความที่ฉันได้เขียนมาจากบทเรียนที่ นี่ไง เธ มี อ ชายหาด เค ส่วน ย ตัว เรียน น่ารัก ว่า จังเล จาย ที่ฉันเหนื่อยไปว่าจากอารมณ์ที่เธอผ่านเจอ บ้านพักส่วนตัว เพียงการเดินทางเพียง1 สัปดาห์1 เดือน1 ปีมันมีความหมายทำให้เติบโตเรียนรู้เข้าใจได้มากกว่า บรรยากาศดีไหมอ้วน การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเรา2 คนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ แล้วมันจะขึ้นได้เหรอ การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเรา2 คนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ ค่ะตอนนี้เวลา 7 นาฬิกาค่ะเช้ามากเลยการก้าวเดินเรื่องราวที่เราเผชิญอยู่ที่เราเข้าใจมันไหมเพียงการเดินทางเพียง1 สัปดาห์1 เดือน1 ปีมันมีความหมายทำให้เติบโตเรียนรู้เข้าใจได้มากกว่าการเดินทางฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเรา2 คนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจการเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเรา2 คนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ มือพายส่วนตัวอันดับ 1ในสิ่งนั้น มาพักก่อน ในความรักการเรียนรู้การเรียนรู้ของเรา2 คนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจการเดินทางของฉันและเธอคือการ